9นะจ๊ะจะต้องเสร็จมากอุ้ย17อ่ะห่อหน่อไม้ฝรั่งเอ้ยเบคอนห่อหน่อไม้ฝรั่งอ่ะซาซิมิเธอไม่เอาไอ้นี่เลยไข่วงไข่หวานไม่เอาเลยเหรอแซลมอนก็ไม่เอาเมื่อกี้เขาสั่งซาซิมิรวมไปเปล่าวะเอาปะสั่งไปแล้วเนาะมาเลยหอยร้อนเนี่ยเองเป็นคนปิ้งนะรอบนี้ศึกษาใหม่เป็นคนปิ้งลงตะแกรงมาเลยอะไรนี่คีบของใครของมันเนื้อใช่ปะไม่ได้แยกสีอ่ะโอ้ผงมาล่ามีผงมาล่าด้วยยังซอสบาร์บีคิวน้ำจิ้มซีฟู้ดซอสโชยุเอาเลยอันนี้อะไรครับเอาอะไรลงเบคอนเว้ยเนื้อลงทีละน้อยไหมใจเย็นๆโอ้ยไล่กอกปีนเอาตกล็อกอุ้ยปีนเอาไว้ข้างๆเอาไว้ข้างๆมันเพิ่งมาใหม่อร่อยอร่อยยำแซลมอนกินเปล่า